สวัสดีครับวันนี้อยู่กับงาน SolidWorks Innovation Day ปี 2026 นะครับในปีนี้เราก็จะมีเปิดตัว SolidWorks เวอร์ชันใหม่ฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับธีมหลักงานในวันนี้ก็คือด้าน AI นะครับ SolidWorks เราเอา AI เข้ามาประยุกต์ใช้งานกันนะครับโดยงานวันนี้เราก็จะมีนอกจากเปิดตัวฟีเจอร์แล้วยังมีเรื่องของบูธกิจกรรมต่างๆนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานวิศวกรรมนะครับรวมถึงมีงานแจกรางวัลด้วยนะครับยังไงวันนี้มาร่วมสนุกกันกับที่งาน SolidWorks Innovation Day ปี 2026 ครับ